มาพบกับเชนนะคะวันนี้เชนก็จะมีอะไรให้ดูมันคือเครื่องบินไอพ่นค่ะดูเลยค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะเครื่องบินไอพ่นนะคะเดี๋ยวซูมนี่นะคะนี่มันเป็นเครื่องบินไอพ่นนะให้ดูเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันมาจากตรงนู้นนะคะ มันผ่านดวงจันทร์มาแล้วนะคะดูดิมันคือเครื่องบินไอพ่นโอ้เนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้คือก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันใหม่ถึงที่ต้องค่ะบ๊ายบาย